วงค้างมาแล้วครับโอ้อย่างแรงเลยเลยโอ้โหหมาเราล่ะโอ้โหโอ้มันไม่นั่นหรอกโอ้โหบ้านกูหมดเลยไฟหน้าต่างไม่เป็นไรหน้าต่างไม่เป็นไรโอ้โหงวงช้างมาอย่างใหญ่เลยว่าเดี๋ยวปิดประตูเดี๋ยวมันเข้ามามันไปแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วพายุงวงช้างมานู่นไปนู่นแล้วหมดเลยเฮ้ยไอหลังโอ้โหบ้านตะโกะเฮ้ยหลังคาบ้าน